ทาง Project Manager นะครับก็จะจัดตั้ง Engineering Manager ขึ้นมา1คนนะครับและ Construction Manager ขึ้นมาอีก1คนนะครับซึ่งทั้ง2คนนี้ก็จะมีทีมที่เป็นของตัวเองนะครับเพื่อมาทำหน้าที่ดำเนินงานในส่วนนั้นๆครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Group Channel นะครับวันนี้กับผมนัทนะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับสัญญา EPC นะครับหรือ Engineering Procurement and Construction นะครับซึ่งก็คือสัญญาการก่อสร้างโรงงานนะครับโดย EPC นั้นเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับของ Project Delivery System ซึ่งหมายถึงวิธีการดำเนินงานสำหรับโครงการก่อสร้างอีกในหนึ่งก็หมายถึงการส่งมอบโครงการด้วยวิธีการดำเนินการแบบใดกล่าวโดยง่ายคือจะดำเนินการโครงการโดยใช้สัญญาแบบใดสัญญาออกแบบใดการจัดหาแบบใดและการก่อสร้างแบบใดนั่นเองครับโดย EPC นะครับเป็นรูปแบบทั่วไปของการจัดทำสัญญาในอุตสาหกรรมก่อสร้างครับภายใต้สัญญา EPC ผู้รับจ้างก่อสร้างจะออกแบบจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นและก่อสร้างหรือติดตั้งทั้งโดยตนเองหรือผู้รับจ้างช่วงต่อครับผู้รับจ้างก่อสร้างจะดำเนินโครงการด้วยความเสี่ยงเองเพื่อกำหนดค่างานเป็นงบประมาณในการก่อสร้างซึ่งขึ้นอยู่กับขอบเขตงานที่ได้ตกลงกันไว้ครับซึ่งสัญญา EPC นะครับมีชื่อเรียกอีกหลายแบบเช่นกันอย่างเช่นว่า Full Turnkey หรือ Lump Sum Turnkey นะครับซึ่งหมายความว่าเมื่อมีการส่งมอบโครงการแล้วโครงการนั้นก็จะพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและนอกจากนั้นนะครับก็จะยังมี Engineering Procurement Construction and Commissioning หรือ EPCC และ Engineering Procurement Construction and Management หรือ EPCM นะครับซึ่งหมายถึงการดำเนินการและการจัดการหลังการก่อสร้างด้วยครับผมโดยความแตกต่างของสัญญา EPC นะครับและสัญญาออกแบบรวมก่อสร้างสัญญาทั้ง2แบบนั้นจะออกแบบโดยผู้รับจ้างนะครับและการปิดโครงการสัญญา EPC จะส่งมอบโครงการทั้งหมดให้พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในขณะที่สัญญาออกแบบรวมก่อสร้างจะมีการตรวจรับงานเช่นเดียวกันกับสัญญาก่อสร้างทั่วไปโดยการตรวจสอบงานในแต่ละจุดนะครับเพื่อหาความบกพร่องนั่นเองครับสัญญา EPC มักจะส่งมอบงานให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าข้อกำหนดเสมอนะครับขณะที่สัญญาออกแบบรวมก่อสร้างจะส่งมอบงานที่มีมาตรฐานตามข้อกำหนดขั้นต่ำสุดครับสัญญา EPC เจ้าของงานจะมีส่วนร่วมในโครงการน้อยที่สุดนั่นเองครับและสัญญา EPC นั้นผู้รับจ้างจะรับความเสี่ยงทั้งหมดนะครับขณะที่สัญญาออกแบบรวมก่อสร้างยังคงมีการกระจายความเสี่ยงนะครับระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างตัวอย่างเช่นสภาพของภูมิประเทศนะครับที่มิอาจคาดการได้นะครับผู้รับจ้างอาจจะสามารถเรียกร้องขอขยายระยะเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ทีนี้นะครับเรามาดูองค์ประกอบของสัญญา EPC นะครับก็จะมีในส่วนของงานออกแบบ Engineering นะครับที่จะประกอบไปด้วยการออกแบบรายละเอียดนะครับ Detail Engineering and Design การวางแผนงานก่อสร้างนะครับการประเมินงบประมาณครับผมต่อไปครับก็จะเป็นงานจัดหา procurement นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยการประกวดราคาการจัดซื้อจัดหาทำสัญญาจ้างนะครับรวมไปถึงการจัดหาผู้รับจ้างช่วงที่มีศักยภาพและเหมาะสมครับผมถัดไปครับก็จะเป็นในส่วนของงานก่อสร้าง construction นะครับก็จะประกอบไปด้วยดำเนินงานก่อสร้างตามแบบแผนนะครับแล้วก็มีก่อสร้างอย่างมีประสิทธิภาพทดสอบการทำงานทั้งระบบนะครับเพื่อตรวจสอบให้มั่นใจว่าการทำงานของระบบทั้งระบบนั้นจะถูกต้องตามที่กำหนดไว้ในสัญญาและก็ปิดโครงการครับผมทีนี้เรามาดูข้อดีของสัญญา EPC นะครับก็คือระยะเวลาก่อนการก่อสร้างนั้นในช่วงเวลาประกวดราคาจะมีระยะเวลาที่สั้นกว่านะครับแล้วก็สะดวกในการวางแผนและการดำเนินงานโครงการโดยรวมครับปัญหาระหว่างการออกแบบและการก่อสร้างนั้นสามารถแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพลดความขัดแย้งระหว่างกันได้ครับอีกทั้งขอบเขตการทำงานและความรับผิดชอบชัดเจนนะครับโดยความรับผิดชอบและความเสี่ยงในช่วงระยะเวลาการก่อสร้างจะเป็นของผู้รับจ้างราคารวมและระยะเวลาการก่อสร้างนั้นค่อนข้างจะแน่นอนและชัดเจนครับผู้ว่าจ้างเป็นอิสระจากการบริหารโครงการทั่วไปและสามารถบริหารจัดการในเรื่องที่มีความสำคัญกว่าได้เอาละครับพูดถึงข้อดีก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไม่พูดถึงข้อเสียเลยซึ่งข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับโดยที่ว่าผู้ว่าจ้างมีส่วนร่วมและโอกาสในการควบคุมในโครงการนั้นน้อยและเนื่องจากความเสี่ยงทั้งหมดถูกโอนไปให้กับทางผู้รับจ้างนะครับซึ่งผู้รับจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดฉะนั้นการคัดเลือกผู้รับจ้างจึงต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษโดยที่ความรับผิดชอบและความเสี่ยงในช่วงระยะเวลาการก่อสร้างเป็นของผู้รับจ้างฉะนั้นราคาโครงการจะสูงกว่านะครับเนื่องจากครอบคลุมเรื่องของความเสี่ยงด้วย
ผู้ว่าจ้างที่คุ้นเคยกับการก่อสร้างด้วยวิธีดั้งเดิมนะครับแบบอื่นอาจจะประสบปัญหาในด้านความเข้าใจในวิธีการดำเนินงานของสัญญาเป็น EPC ได้ครับผมเอาละครับมาถึงจุดนี้ท่านผู้ชมอาจจะยังมองภาพไม่ชัดนะครับงั้นเดี๋ยวผมนัดขออธิบายให้เห็นภาพชัดเจนง่ายๆดังนี้ครับผมสมมติว่ามีองค์กรที่ต้องการจะลงทุนนะครับต้องการจะเปิดโรงงานเป็นของตัวเองเนี่ยเขาก็จะทำการซื้อ know how หรือที่เรียกว่า license นะครับจาก licensor ก็คือผู้ที่มีความรู้และมีเทคโนโลยีนะครับเช่นสูตรการผลิตจากแก๊สให้กลายเป็นพลาสติกการกลั่นน้ำมันการผลิตไฟฟ้าอะไรทั่วๆไปที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้นี่แหละครับโดยไลเซนส์นั้นก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับด้านงานก่อสร้างจะเป็นแค่สูตรการผลิตวิธีการขั้นตอนต่างๆเพียงเท่านั้นครับจากนั้นนะครับเมื่อเจ้าขององค์กรนะครับได้เทคโนโลยีไลเซนส์ตัวนี้มาแล้วนั้นก็จะไปปรึกษากับทาง Engineering Company นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรและส่วนของพื้นที่ที่จะจัดตั้งเนี่ยเป็นอย่างไรรวมไปถึงส่วนประกอบที่จำเป็นต่างๆครับซึ่ง Engineering Company นั้นก็จะส่งตัว Feed Engineering กลับมาให้ทางองค์กรใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือยุติโปรเจกต์นั้นๆนะครับซึ่งส่วนประกอบของ Feed Engineering ก็จะมีดังนี้นะครับ Investment Budget หรืองบนะครับที่ใช้ในการก่อสร้างการประเมินคร่าวๆว่าคุ้มทุนไหมนะครับ Bill of Quantity นะครับยกตัวอย่างเช่นไลเซนส์นั้นเนี่ยไม่ได้ระบุว่าต้องใช้ท่อยาวกี่เมตร Dimension เท่าไหร่นะครับมีโครงเหล็กอะไรบ้างมีกี่อาคารเกี่ยวกับงานก่อสร้างครับผมถัดไปนะครับ Equipment Specification นะครับเช่นพวกระบบท่อแรงดันท่อน้ำดีน้ำเสียนะครับที่จะเข้าและออกสู่ระบบในโรงงานกระบวนการผลิตนี่แหละครับรวมไปถึงเครื่องจักรและการทำงานต่างๆครับและสุดท้ายครับ Construction Specification นะครับตัวกฎหมายการออกแบบและการก่อสร้างอาคารนะครับรวมถึงกฎหมายโรงงานการก่อตั้งอะไรพวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องด้วยนะครับครับซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะครับในส่วนของข้อ2ถึงข้อ4นะครับก็จะเรียกว่า Term of Reference นั่นเองนะครับซึ่งท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินมามันก็จะเป็นคู่มือนะครับให้แก่ผู้รับเหมาที่จะมารับงานนั้นทราบถึงรายละเอียดนั่นเองครับผมจากนั้นครับเจ้าของโครงการก็จะทำการเปิดประมูลนะครับซึ่งคนที่จะมาประมูลนั้นก็จะเรียกว่า Bidder นะครับก็จะรับไลเซนส์พร้อมทั้ง Feed Engineering นะครับและส่งใบประเมินราคากลับมานะครับที่เรียกว่า Proposal Book นั่นเองครับผม Proposal Book นะครับก็จะมี2ส่วนด้วยกันก็คือจะเป็นส่วนที่เป็นเทคนิคพาร์ทนะครับที่จะบอกถึงคุณภาพหรือสเปคของตัวเครื่องจักรที่จะใช้นะครับและ Commercial ก็จะบอกถึงราคาครับซึ่งทั้ง2ส่วนนี้ก็จะควรที่จะสัมพันธ์กันนะครับไม่ใช่ว่าราคาถูกมากเนี่ยความปลอดภัยก็จะน้อยลงหรือว่าถ้าเครื่องมันแพงเกินไปเนี่ยโปรเจกต์ก็อาจจะดำเนินได้ยากลำบากนะครับจากนั้นนะครับเจ้าของโครงการก็จะทำการเลือก Bidder นะครับที่สนใจให้เป็นผู้ชนะในการประมูลนะครับก็คือจะเปลี่ยนสถานะครับจากตัว Bidder เนี่ยกลายเป็น Contractor ก็คือ EPC Contract เนี่ยครับมีการเซ็นสัญญา EPC ร่วมกันโดยเนื้อหาในสัญญานั้นก็จะระบุได้ดังนี้ครับผมมีการระบุถึง Contract Price นะครับมูลค่าของโครงการ Scope of Work and Supply นะครับเป็นการแบ่งหน้าที่ที่อย่างเช่นว่าเจ้าของโครงการเนี่ยต้องการ Supplyอะไรบ้างเช่นที่ดินน้ำไฟการขนส่งรวมไปถึงที่พักคนงานสำหรับการก่อสร้างอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ schedule ก็คือตารางเวลางานนะครับกำหนดการเริ่มงานจนถึงการส่งมอบงานครับ liquidate damage หรือที่เรียกว่า LD นะครับก็คือเงื่อนไขค่าปรับนะครับในการส่งมอบงานล่าช้าซึ่งมีมูลค่าที่สูงมากนะครับถึงขั้นหลายล้านบาทเลยแล้วก็สุดท้ายครับ warranty condition ก็คือการรับประกันการใช้งานนะครับหรือชิ้นส่วนบกพร่องว่าจะรับประกันกี่ปีซ่อมฟรีกี่ปีอะไรประมาณนี้ครับทีนี้เมื่อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วทางเจ้าของโปรเจกต์หรือเจ้าขององค์กรเนี่ยครับก็อาจจะทำการจ้าง consultant หรือที่ปรึกษานะครับเพื่อมาตรวจสอบดูว่าโอเคความเรียบร้อยของสัญญาเนี่ยทาง contractor นั้นได้ทำถูกต้องหรือไม่เจ้านี้น่าเชื่อถือหรือเปล่ามีอะไรขัดตกบกพร่องไหมนะครับทีนี้โปรเจกต์ก็จะสามารถเริ่มดำเนินงานได้ครับผมโอเคครับมาถึงขั้นตอนการเริ่ม start work นะครับทาง contractor เนี่ยก็จะจัดตั้งทีมงานขึ้นมานะครับโดยมี project manager นะครับเป็นผู้ดูแลการจัดการตารางเวลา schedule นะครับดูแลเรื่องสัญญาทาง project manager นะครับก็จะจัดตั้งengineering manager ขึ้นมา1คนนะครับและ construction manager ขึ้นมาอีก1คนนะครับซึ่งทั้ง2คนนี้ก็จะมีทีมที่เป็นของตัวเองนะครับเพื่อมาทำหน้าที่ดำเนินงานในส่วนนั้นๆครับทาง contractor ก็จะมีทีมงานคอยดูแลทั่วๆไปของตัว contractor เองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีเรื่องของที่พักรับส่งพนักงานดูแลเรื่องสวัสดิการพนักงานครับจัดหาทรัพยากรบุคคลหรือกระทั่งว่า procurement ที่เป็นเรื่องของการจัดหาจัดซื้อเนี่ยครับที่ค่อนข้างจะ specific นะครับมีการ purchase ของทั่วๆไปที่ไม่ซับซ้อนมากแล้วก็การเงิน
ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบในทีมของทั้ง Engineering และ Construction นะครับก็คือทั้ง2ทีมนี้จะไม่แตกต่างกันมากนะครับโดยจะมีการแบ่งหน้าที่กันชัดเจนและทำงานร่วมกันเป็นระบบนะครับโดยมี Manager เป็นคนคอยควบคุมและคอยจัดตารางเวลาให้ซึ่งในทีมนั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วยทีมที่เป็น processing นะครับแล้วก็ทีมที่เป็นพวกpiping นะครับพวกท่อทีมที่เป็น machinery นะครับทีม mechanical ทีม civil ก็คือเป็นพวกโครงสร้างอะไรพวกนี้นะครับทีม electrical ก็คือดูแลเรื่องไฟแล้วก็ instrumental ครับผมเช่นกันครับทีมของตัว construction ก็จะไม่ต่างกันมากนะครับก็จะมีส่วนของที่เป็น QC และ safety เข้ามานะครับทีนี้หน้าที่ของ engineering team นะครับจะทำการออกแบบ workflow นะครับระบบและวาดแผนผังนะครับและทำการจัดหาชิ้นส่วนประกอบ procurement นะครับที่สำคัญของระบบให้ครบถ้วนและส่ง drawing และพาร์ตต่างๆเนี่ยไปให้กับทีม construction เพื่อเริ่มทำการก่อสร้างครับผมในส่วนการก่อสร้างนะครับอันดับแรกเลยก็จะมีทีม civil นะครับ engineering ที่จะทำหน้าที่เคลียร์พื้นที่ต่างๆหน้างานนะครับให้พร้อมสำหรับการก่อสร้างนะครับอีกทั้งจะเชื่อมต่อไฟฟ้าน้ำนะครับเมื่อพร้อมก็จะทำการตอกเข็มนะครับและทำฐานปูนทำฐานวางสำหรับ equipment ขนาดใหญ่นะครับและทำตึกขึ้นมาครับผมจากนั้น construction manager นะครับจะทำการจัดตารางเวลาดำเนินการให้แก่ทีมต่างๆนะครับอีกทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงการก่อสร้างเนื่องจากว่าในแต่ละสเต็ปของการก่อสร้างนั้นจำเป็นที่จะต้องสลับคิวเข้าพื้นที่ให้ถูกต้องนะครับไม่กีดขวางการขนย้ายติดตั้ง equipment ขนาดใหญ่และการก่อสร้างวางระบบต่างๆครับหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าอย่างเช่นเรามีเครื่องจักรที่หรือบอยเลอร์ก็ได้ครับที่สูง20 เมตรนะครับจะนำเข้าไปอยู่ในใจกลางโรงงานนั่นแปลว่าเราต้องมีการนำบอยเลอร์นี้เข้าไปก่อนและถึงจะทำการติดตั้งตัวอาคารก่อสร้างขึ้นมานะครับซึ่งก็จะยุ่งยากมากหรือกระทั่งว่าเครนอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วก็ขนย้ายไปแล้วก็ชนกันติดกันอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ construction manager นะครับที่จะคอยจัดคิวนะว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากครับผมทั้งนี้นะครับสำหรับผู้จัดตั้งองค์กรนะครับหรือผู้เริ่มโปรเจกต์นะครับโครงการที่มีขนาดใหญ่มากนะครับก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสัญญานะครับว่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องหรือใดๆไหมนะครับส่วนโครงการที่เป็นขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับทางสัญญา EPC นั้นก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับแล้วก็การันตีเรื่องของความปลอดภัยและประสิทธิภาพให้แก่เจ้าของโครงการได้เป็นอย่างดีครับผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์ใหญ่ EPC จะไม่ดีนะครับแค่ต้องระมัดระวังและใส่ใจให้ดีครับผมซึ่งนับว่าสัญญา EPC นะครับเป็นสัญญาที่มีความสำคัญมากนะครับในการจัดตั้งโรงงานผลิตขึ้นมาสักแห่งเนี่ยก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับซึ่งเจ้าของโปรเจกต์นั้นก็จะสบายใจได้ว่าจะได้รับโรงงานที่มีประสิทธิภาพนะครับและมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับยังไงกับผมนัทนะครับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญา EPC ในการก่อสร้างโรงงานนะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับเดี๋ยววันนี้กับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในที่ Ideal Channel Group นะครับสวัสดีครับ